มีใครรู้สึกเหมือนลุงช่างไหมครับว่าอากาศมันร้อนขึ้นทุกปีเพราะฉะนั้นสำหรับบ้านแล้วนะครับฉนวนกันความร้อนเนี่ยมันไม่ใช่ทางเลือกอีกแล้วแต่มันเป็นทางรอดฉนวนเนี่ยมันเป็นการลงทุนครั้งเดียวเราไม่ต้องไปจ่ายรายเดือนเหมือนแอร์แล้วเราจะเลือกฉนวนแบบไหนเลือกเพราะอะไรเดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูกันครับพอพูดเรื่องฉนวนน่ะจริงๆลุงช่างพูดไปเยอะแล้วนะครับไม่ว่าเป็นฉนวน PE PU ใยแก้วใยหินแล้วก็ฉนวนยางซึ่งทุกตัวที่กล่าวมาเนี่ยกันความร้อนได้หมดทุกตัวอยู่แล้วปกติเวลาเราเลือกก็เลือกจากอะไรครับเลือกจากคุณสมบัติความเหมาะสมในการติดตั้งแล้วก็งบประมาณแต่วันนี้ลุงช่างอยากจะบอกว่าการเลือกแค่นั้นไม่เพียงพออีกต่อไปแล้วเพราะโลกปัจจุบันปัญหาเรื่องสุขภาพของเรามีความสำคัญมากยิ่งโดยเฉพาะสุขภาพของคนในบ้านของคนที่เรารักเนี่ยยิ่งเป็นเรื่องที่เราต้องใส่ใจดังนั้นในการเลือกฉนวนกันความร้อนจึงไม่ใช่แค่เรื่องคุณสมบัติของการกันความร้อนแต่เพียงอย่างเดียวแต่ต้องคำนึงถึงผลกระทบต่อสุขภาพของคนในบ้านด้วยอย่างเช่นฉนวน Aeroloof ลุงช่างถือว่าเป็นฉนวนยางกันความร้อนเพื่อการใช้ชีวิตเลยเพราะว่าเขาเป็นมิตรกับสุขภาพของทุกคนในบ้านเลยที่ลุงช่างพูดแบบนั้นนะครับเพราะ Aeroloof เนี่ยเป็นฉนวนที่ผลิตจากยางสังเคราะห์ซึ่งไม่เป็นเส้นใยและที่สำคัญโครงสร้างเขาเป็นเซลล์แบบปิดเพราะฉะนั้นน้ำความชื้นซึ่งพวกนี้เป็นต้นต่อของพวกเชื้อราของเชื้อโรคต่างๆเนี่ยก็ไม่สามารถจะซึมเข้าไปอยู่ในตัวเนื้อฉนวนได้ต่างกับฉนวนที่มีลักษณะเป็นเส้นใยนะครับซึ่งพวกนี้เราเรียกว่าเป็นเซลล์เปิดเซลล์แบบเปิดพวกน้ำพวกความชื้นอะไรต่างๆฝุ่นต่างๆเนี่ยก็สามารถจะเข้าไปสะสมในตัวของฉนวนได้และก็ยังมีโอกาสเกิดตัวฝุ่นละอองขนาดเล็กจากตัวเส้นใยเองได้ด้วยเพราะนั้นสรุปข้อแรกข้อที่สำคัญที่สุดได้เลยว่าฉนวนยาง Aeroloof เนี่ยปลอดภัยไร้สารพิษไม่มีกลิ่นไม่เป็นฝุ่นผงหรือแตกหักไม่ก่อปัญหาการแพ้จนเกิดอาการคันหรือมีผลต่อสุขภาพอีกข้อหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับก็คือฉนวนยาง Aeroloof เนี่ยไม่ลามไฟแล้วก็ไม่เป็นเชื้อเพลิงไม่หลอมเหลวเมื่อถูกเปลวไฟแล้วก็ไม่เกิดควันพิษตามมาตรฐานสากลและแน่นอนครับเมื่อเป็นฉนวนก็ต้องมีคุณสมบัติป้องกันความร้อนได้เป็นอย่างดีฉนวน Aeroloof เนี่ยทนต่อโอโซนรังสีอุลตราไวโอเลตและสภาวะอากาศต่างๆได้เป็นอย่างดีฉนวน Aeroloof ความหนาเพียง10มิลก็สามารถลดอุณหภูมิเทียบเท่ากับฉนวนอื่นๆที่มีความหนาเยอะๆได้แล้วสำหรับฉนวนยาง Aeroloof นะครับสามารถติดตั้งได้หลายรูปแบบทั้งบ้านเก่าแล้วก็บ้านใหม่เช่นติดตั้งบนฝ้าอันนี้ได้ทั้งบ้านเก่าและบ้านใหม่หรือติดตั้งบนแปรใต้แผ่นหลังคาแบบนี้เหมาะกับบ้านสร้างใหม่รวมทั้งสามารถใช้เป็นฉนวนสำหรับผนังได้อีกด้วยครับแล้วซื้อได้ที่ไหนครับแน่นอนครับของดีมันต้องมีขายด้วยสามารถหาซื้อได้ที่ Global House ทุกสาขานะครับหรือถ้าเอาง่ายๆกว่านั้นยุคนี้เป็นโลกออนไลน์สามารถซื้อออนไลน์ได้เลยครับพิมพ์คำว่า Aeroloofขึ้นมาแน่นอนครับอย่าลืมนะครับฉนวนไม่ใช่ทางเลือกแล้วแต่เป็นทางรอดฉนวนมันต้องป้องกันความร้อนได้อยู่แล้วแต่ที่สำคัญก็คือฉนวนนั้นต้องดีต่อสุขภาพของคนในบ้านด้วยเลือกฉนวนทั้งทีเลือกฉนวนยาง Aeroloof ฉนวนเพื่อสุขภาพ